เวียดนามมันก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะแต่ทำไมเขาไปคบอเมริกาซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยทำไมเขาไม่คบค้าขายกับประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยกันนะอย่างเช่นแผ่นดินใหญ่รัสเซียอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าคบกับอเมริกาเนี่ยมันได้ดุลการค้าเยอะไปคบกับคอมมิวนิสต์ด้วยกันนะขาดดุลการค้าแต่บนไม่ได้สั้นก็ตามนั่นแหละพี่น้องขออนุญาตเจ้าของคลิปดีคนนี้เนาะเห็นเราเว้ามีเหตุผลเนาะบอกยังไงเราก็มีเหตุผลมีความจริงดีกว่ามนุษย์ทำประเทศลาวหลาย10เท่าเพราะว่ามนุษย์ทำประเทศลาวนี่เอาแต่มโนแหละอย่างอื่นข้อมูลความจริงบ่ค่อยปานใดดอกเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาข้อมูลมาให้เบิ่งคันบ่เชื่อกับสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะคั่นเนาะตามพี่คนนี้เราเว้าเนาะก็ถือว่าเป็นความจริง 100%เนาะหรือเกือบ 100% เพราะว่าส่วนหลายเขาสิเทไปทางอเมริกาเนาะหลายที่สุดเนาะตอนนี้เวียดนามนี่เขากำลังเปลี่ยนผู้นำคนใหม่เนาะคือท่านโตลัมเนาะเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เนาะของประเทศเวียดนามเพราะว่าหยังเขาเลือกคนมีความสามารถคนจริงใจอย่างแท้จริงพี่น้องผิดก็ผิดถือคือถือเนาะล่าสุดเขาก็ได้ดำเนินคดีเนาะเป็นระดับรัฐมนตรีคือมีการถ่ายรูปถ่ายหยังออกมาตอนจับตอนขึ้นศาลถ่ายรูปเห็นหน้าเห็นตาเบิดเนาะต่างจากสปป.ลาวโอ้จับคนสลาดบางหลวงแต่จับทิพย์พี่น้องบ่เห็นว่าเป็นหน้าแบบใดเนาะชื่อหยังบ่ฮู้มีแต่ว่าจับบ่ฮู้ว่าจับคนใดชื่อหยังบ่เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเนาะคือประเทศเวียดนามเขาตรงไปตรงมาแต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะเขาเฮ็ดดีอยู่แต่ว่าเขาพยายามมกเม็ดเนาะคนลาวประเทศลาวเนาะดึงเอาทรัพยากรของคนลาวนี่แหละข้อเสียของเวียดนามทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเฮ็ดให้ประเทศตัวเองดีขึ้นก็คือดีแล้วเฮ็ดถูกแล้วสิโทษเขาหลายก็บ่ได้โทษนำผู้นำของเฮาเองเนาะผู้นำของเฮา IQ น้อยว่าซั่นซะแล้วก็การขึ้นมาเป็นผู้นำของเขาเจ้านี่เนาะคือมีการทำพิธีสาบานตนเนาะทุกประเทศนะแอดมินยังบ่เคยเห็นเลยว่าประเทศลาวนี่มีพิธีสาบานตนบ่คือสิบ่กล้ากันสาบานก็คือสิอยู่บ่รอดสักคนดอกพี่น้องเบิ่งเวียดนามนี่เขาสาบานตนเขาเอามือไปวางใส่พระคัมภีร์เนาะเฮ็ดตามแบบสากลเลยสหรัฐอเมริกาก็เฮ็ดประเทศเวียดนามเขาก็เฮ็ดแบบนี้หลายยุคหลายสมัยแล้วพิธีสาบานตนเนาะประเทศอเมริกาก็เฮ็ดแบบเดียวกันแม้แต่ประเทศจีนก็ยังเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะมีความซื่อสัตย์สุจริตปานนั้นว่าคนลาวเป็นเมืองพุทธคนจิตใจดีงามเนาะว่าตัวเองจิตใจสูงแต่เนาะอันนี้บ่ได้ดูถูกเนาะย้อนความโลภในอำนาจโลภอยู่ในเงินกลายเป็นคนจิตใจหยาบกะร้างหยาบซ่ามเนาะบ่เห็นผลประโยชน์ของสายบ้านเมืองเนาะก็คือสุดท้ายแล้วเนาะกับผู้ที่เห็นต่างเนาะก็กำจัดเนาะแล้วก็เรื่องโกงศาสตร์บ้านเมืองก็เอาผิดบ่ได้เนาะอันนี้แอดมินบ่ได้มาใส่หายไปสิดูถูกดูแค้นเว้าเพื่ออยากให้เปลี่ยนแปลงให้เบิ่งประเทศที่เขาบ่ได้มีวัฒนธรรมแบบเดียวกับเฮาเขาซื่อสัตย์สุจริตต่อศาสตร์บ้านเมืองของเขาเฮ็ดให้ประเทศเขาเจริญหั่งนี้เนาะมีแต่ลาวเฮาจมปักกับอดีตเนาะบ่สนอนาคตเป็นจังได๋บ่สนมีแต่ตัวหลอกคือเวียดนามนี่คันสิจริงแล้วคันสิเอาแบบข้อมูลมากลางให้เห็นเลยนี่เวียดนามนี่ทุกมื้อนี่เขาเฮ็ดการค้ากับสหรัฐอเมริกาเนาะเขาเปิดเนาะบริษัทรถไฟฟ้าที่เขามาลงทุนอยู่ประเทศเวียดนามแล้วก็มีการลงทุนทางด้านซื้อเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องบินการลงทุนแบบระดับ$1,000,000,000สหรัฐคือแบบใหญ่แห้งพี่น้องขยายสนามบินของเขาเนาะเป็นหยังเวียดนามเนาะจังบ่พบวิกฤตเวลามีวิกฤตการณ์โลกแบบจังซี่นะบ่ว่าสิเป็นโควิดว่าสิเป็นสงครามหยังก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าหยังเขาจังบ่ได้มีผลกระทบหลายสำลาวที่ว่าอาศัยไผเพิงกันสิ่งทุกอย่างเป็นหยังเวียดนามเฮ็ดจังนึงลาวเฮ็ดจังนึงเขามีสายพัวพันที่แน่นแฟ้นขึ้นที่ดีขึ้นระหว่างเวียดนามกับสหรัฐอเมริกาเนาะในยามวิกฤตเกิดสงครามเนาะล่าสุดนี่พลังงานโลกในล่าสุดนี่ก็คือเรื่องสงครามเนาะตะเวนออกกลางเนาะสายพัวพันระหว่างเวียดนามแล้วก็สหรัฐอเมริกานี่สิเห็นว่ามีความแน่นแฟ้นเนาะแล้วก็ใช้ได้ผลในทางด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงแล้วก็พลังงานโดยที่สหรัฐนี่เขามามีบทบาทเนาะช่วยเหลือให้เวียดนามนี่ผ่าน2ทางคือ2ทางที่1นี่ก็คือการส่งออกน้ำมันดิบโดยโกงจากสหรัฐเนาะบริษัทเซฟรอนได้ลงนามเนาะขอตกลง MOU กับบริษัทบินเซินของเวียดนามเนาะเพื่อส่งน้ำมันดิบให้โรงกันยุงกวัดของเวียดนามพี่น้อง
คือเวียดนามเขามีโครงการน้ำมันแต่ว่ามันก็มีบ่หลายซ้ำไทยดอกกันสิว่าแล้วท่านพี่น้องโดยมีเป้าหมายเนี่ยก็คือเขาส่งน้ำมัน4 ถึง 5 ล้านบาร์เรลคือน้ำมันดิบเด้อพี่น้องในช่วงปี 2025-2027 นี่เพื่อความมั่นคงท่ามกลางความผันผวนของตะวันออกกลางอย่างเงี้ยเนาะคือการร่วมมือสำรวจแหล่งพลังงานในทะเลเขาก็สหรัฐก็เข้ามาลงทุนกับบริษัทของสหรัฐนี่ก็เข้าไปช่วยเวียดนามขุดเจาะน้ำมันอหยังต่างๆนะในภาคพื้นของตัวเองนะของแบบอ่าวของเวียดนามทางภาคใต้ของเวียดนามมันมีน้ำมันเพราะว่ายังมันใกล้กับประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียแถวเขตนั้นมันมีน้ำมันพี่น้องแบบเดียวกับอ่าวไทยนะก็มีน้ำมันแต่ว่าเขาให้อเมริกาเขามาเจาะเนาะก็คือเป็นบริษัทเมอร์ฟีออยล์ของสหรัฐอเมริกาเนาะแล้วก็มีความประสบความสำเร็จพร้อมในการขุดเจาะแหล่งน้ำมันช่วยเพิ่มปริมาณซ้ำห้องน้ำมันในระยะยาวพี่น้องการสนับสนุนก๊าซและก็พลังงานสะอาดเนาะในยามวิกฤตน้ำมันของสหรัฐนี่ช่วยส่งเสริมให้เวียดนามนี่ใส่ก๊าซ LNG เนาะพี่น้องในโรงไฟฟ้าแล้วก็แทนการพึ่งพาน้ำมันนอกจากนี้นี่ก็ยังช่วยปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใส่พลังงานนำเข้าอีกเนาะพี่น้องนโยบายลดภาษีบาดมาเบิ่งนโยบายลดภาษีนี่เวียดนามนี่เพื่อรับวิกฤตการณ์เนาะรัฐบาลเวียดนามนี่ลดภาษีนำเข้าหรือว่าลดภาษีนำเข้า MFN เนาะเหลือแค่ 0% เนาะก็คือหลายท่านอาจสิได้เห็นข่าวแล้วว่ามีการลดภาษีจากสหรัฐอเมริกาเนาะโดยเฉพาะเวียดนาม ในอาเซียนนี่ไทยก็ยังบ่ทันได้ลดหลายปานนั้นเนาะแต่ว่าของเวียดนามลดเนาะวางไทยเดือนเมษายน2026ที่ผ่านมาเนาะเพื่อให้พลังงานจากสหรัฐนี่ไหลเข้าเนาะสู่ตลาดได้ง่ายขึ้นเนาะในราคาที่ตกลงสรุปคือสหรัฐนี่ช่วยเหลือเวียดนามนี่ได้เนาะแล้วก็เหตุการณ์ค้ากับเวียดนามนี่จริงเนาะตามที่ในคลิปของพี่คนนั้นเราเว้านั่นแหละตอนต้นคลิปนั่นแหละผ่านการขายน้ำมันดิบแน่แล้วก็ความลงทุนแน่หลายอย่างเนาะช่วยให้เวียดนามนี่กระจายความเสี่ยงว่าซั่นซะบ่เอาความเสี่ยงไปผูกกับโลกคอมมิวนิสต์ด้วยกันโลกสังคมนิยมด้วยกันเนาะมีความมั่นคงสูงเนาะทางด้านพลังงานนี่ยังนี่หลายขึ้นแล้วก็ทางด้านการส่งออกนำเข้าก็หลายขึ้นบริษัทหลายบริษัทในเวียดนามก็ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาก็หลายบริษัทก็เลยเฮ็ดให้เวียดนามนี่เจริญขึ้นเนาะแต่ข้อเสียอย่างนึงมันนิสัยเสียหม่องว่ามันพยายามหลอกตัวเอาเนาะทรัพยากรของคนลาวของประเทศลาวไปสั่งหังคุณมีเนาะแต่ว่ามันก็ใครกว่าจีนเนาะจีนตอนนี้นี่พยายามกันโศกทรัพย์ของประเทศลาวโดยการยัดหนี้ให้เนาะล่าสุดบางปีที่แล้วฟ้องลาว555 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะฟ้องให้ลาวนี่ไปจ่ายค่าหนี้ที่ว่าเรื่องไฟฟ้านะพี่น้องถ้าแม่นว่าบ่ได้แล้วก็ขอเขามาถือหุ้นในบริษัทของวิสาหกิจของลาวว่าซั่นซะคือปีที่แล้วก็มาถือวิสาหกิจการบินลาวเนาะครึ่งต่อครึ่งพี่น้องคือการบินลาวนี่ก็เสียให้เขาครึ่งนึงเดี๋ยวต่อไปก็สิต้องให้เขามาควบคุมแบบเดียวกับบริษัทอาลีบาบาเนาะที่เป็นคนรวยที่สุดในประเทศจีนแล้วรัฐบาลจีนยึดเอาเนาะเขาไปถือครองหุ้นแล้วก็สุดท้ายก็ถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองเนาะอันนี้คือประเทศจีนเนาะคนจีนเขาเฮ็ดกันแบบนี้เขาบ่ได้สนเนาะแต่ว่าก็ยังเวียดนามก็ยังดีกว่าว่าซั่นซะเขาบ่ได้เฮ็ดกับลาวถึงขนาดนั้นแต่ถึงจังได๋เขาก็คอยกินเนาะพี่น้องเอาทรัพยากรแล้วก็สิ่งที่เขามีหยังดีๆเขาก็บ่ได้ถ่ายทอดให้ลาวเขาบ่ได้แนะนำลาวเขาก็เว้าอยู่เพิ่นๆจะสิเฮ็ดตามหรือบ่เฮ็ดตามแล้วก็เรื่องของเจ้า